คุณหมอจะรักษาฝ้าด้วยโปรแกรม Copper Bromide ได้ยังไงบ้างค่ะจริงๆหลักๆโปรแกรม Copper Bromide เนี่ยจะมี2โหมดเนาะลำแสงสีเหลืองที่จับในเรื่องรอยแดงนะคะแล้วก็แสงสีเขียวที่ช่วยในเรื่องของรอยดำไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระรอยดำตื้นๆจากสิวนะคะเคสที่เป็นฝ้ากระตื้นๆเนี่ยจะแนะนำว่าเรายิงทั้งตัวแสงสีเหลืองและแสงสีเขียวที่ช่วยในเรื่องของฝ้ากระในบริเวณตื้นแล้วก็มันจะมีตรงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงฝ้าด้วยก็จะกำจัดต้นตอในการเกิดฝ้าได้ด้วยค่ะอีกการทำคอปเปอร์นะประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นเองแนะนำมาทำทุก 2-4 อาทิตย์ค่ะยังไงแนะนำเข้ามาปรึกษาคุณหมอฟอร์ดได้เลยนะคะ